สูตรกล้วยทอดโมเลนวัตถุดิบกล้วยทอดโมเลนสำหรับ 4-5 ที่เวลา 30 นาที 1. กล้วยเล็บมือนาง 1 หวี 2. แป้งอเนกประสงค์ 240 กรัม 3. มาการีน 80 กรัม 4. น้ำเปล่า 80 กรัม 5. น้ำตาลทราย 30 กรัม 6. งาดำ 2 ช้อนโต๊ะ 7. กลิ่นวานิลา 1 ช้อนโต๊ะ 8. เกลือ 1/4 ช้อนชา 9. น้ำมันสำหรับทอด วิธีทำกล้วยโมเลน 1. ผสมแป้งสาลี เกลือป่น น้ำตาลทราย คนพอให้เข้ากัน ใส่มาการีน น้ำเปล่า กลิ่นวานิลา งาดำ นวดด้วยมือให้เข้ากัน พักแป้งไว้ประมาณ 10 นาที 2. รีดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆหั่นให้เป็นเส้นยาวขนาดกว้าง 1 นิ้วยาว 10 นิ้วขึ้นไป จากนั้นนำมาห่อกล้วยให้มิด 3. นำลงไปทอดในน้ำมันร้อนปานกลางประมาณ 2-3 นาที พักให้เย็น จัดรับประทานคู่กับน้ำเชื่อม น้ำผึ้งตามชอบ